อ้าวสวัสดีครับวันนี้มาสอนวิธีการเล่น Thunder Strike ในคอมนะครับ โดยใช้โปรแกรมตัวนี้นี่เดี๋ยวมาบอกก่อนดีกว่าอันนึงนะครับอันนี้ชื่อโปรแกรมว่าดีเนี่ย เดี๋ยวผมอยู่นี้ก่อนส่วนเวฟเดี๋ยวผมทิ้งให้ตายเวฟได้ลังครับแล้วหนึ่งอยู่นี้ก่อนรอก่อนนะครับAll the planes we flew, good things we've been through. That I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it โอ้รอนานผมตัดไปคลิปพิเศษเลยแล้วกันนะครับก็ลบเสร็จเรียบร้อยนี่แป๊บนึงนะครับมาแล้วนี่ครับเข้าไปที่เว็บนี้ที่ผมทิ้งเว็บให้ตายแหลกนะครับนี่กดดาวน์โหลดเปิดไปเลยครับผมจะเล่น Thunder Strike ของผมมีแล้วนะแต่ผมจะเปิดเริ่มต้นเอาตายก็เกมมันกระดิ่งหน้าคนที่เล่นกระดิ่งหน้าน่าจะรู้จักดีรอแป๊บหนึ่งนะครับมันกำลังจะคือมันกำลังรันในนี่นะครับรอเสร็จเลือดนะครับนี่ครับมาแล้วครับนี่กดที่จะบันทึกไว้เลยกด Accept ไว้เลยกด Install ไปเลยแล้วมันโหลดนะครับเปิดเพลงฟังก่อนนานจุนี่นะครับกำลังโหลดเนี่ยใช่เหรอวะอะไรนะกูมัววะเนี่ยมันก็ใช่จริงด้วยก็รอไปเรื่อยมันได้95%แล้วครับรอแป๊บนึงความหมูกล้าI know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. ตัดคลิปไว้เสร็จแล้วกันนะผมมองนี่แล้วผมมีนี้ขึ้นมาด้วย Windows อะไรไม่รู้กด Install ไปเลยก็รอนี่โหลดเสร็จเป็นแบบนี้กด Open เลยครับนี่แล้วหน้าต่างนี้มานี่ตัวนี้นี่ไอเกมหน้าผมมาได้นะครับไอดีนี้ครับที่ท่านเลือกเขาตายด้วยกันนี่คือหน้าต่างมาแล้ว
find your way in the vibe. It's feeling stronger with small. Turn to a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken. The love will never get lost. นี่ครับ And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach. So remember me when I'm gone. รอแป๊บหนึ่ง ขอจะขอเกิดเพลงเดิมวะอะไรแป๊บนานจุงน่ามีคุณมามึงเพลงนี้วะช็อตกันนี่หว่าพี่เดียรอแป๊บหนึ่งนะครับโอ้เพิ่ง8 นาทีเหรอวะนี่ครับมาแล้วนี่กดเล็กไปเลยปรับปรับเป็น700แล้วกันจะได้คอนเทนต์ด้วยไปสนับสนุนเลยกดเล็กไปเลยเน็กกดนี้แล้วก็ได้กดนี่แล้วหลังนี้กดเพย์โต้ไทย
อีเมลเราเป็นเลยของผมเป็นไม่ใช่นี่หว่าลืมรหัสเมื่อเราตัดคลิปอ่ะอ้าวมาแล้วได้เฉยเลยมั่วรหัสแล้วก็ได้เลยนี่ข้ามไปก่อนมีกดต่อไปนี่ได้แล้วกดค้นหากดยอมรับกด T H เอ้ยM D E R S T นี่อันนี้กดคลิกไปเลยนี่ยิงแม่นเลยกดติดตั้งกดยอมรับเราก็รอแป๊บหนึ่งไม่มีซาวด์เลยด้วยเดี๋ยวโทรศัพท์นี่แล้วก็รอให้มันจะโหลดเสร็จนะครับผมจะไปตอนที่ผมโหลดเสร็จแล้วกันครับนี่เราโหลดเสร็จแล้วเราก็กดเปิดไปเลยเปิดแล้วก็รอนี่ไงล่ะไงล่ะดูนี่กดผมใช้กันหน้าเชื่อมต่อแล้วกันใครใช้เฟซใช้วีท็อกก็แล้วแต่เหมือนกันโอเคมาได้แล้วอัปเดตไฟล์ก่อนขั้นตอนต่อไปเลยนะเสร็จแล้วนะครับนี่เป็นไงรวมรางวัลแถมโปรแกรมนี้ได้ลื่นกว่าโปรแกรมบลูแต็กนี่นะครับเดี๋ยวผมเข้าเล่นให้ดูนี่แค่นี้นะครับงานของมันไม่ไปตรงไหนเลยเนี่ยด่านนี้เล่นยากมากเลยแต่48จะได้ไปบอสโหมดแล้วจะไปสักทีลองดูเรื่องเผื่อไปได้นี่จับเมาส์ตัวนี้
คลิกไว้แล้วก็เลื่อนนี่ดูมันตายยากมากเลยเห็นปะบางคนก็ผ่านไปแล้วนะเขาบอกง่ายสำหรับผมมันยังไม่ผ่านมันยากมากเลยทำไงจะผ่านนี่นะด่านลำแค่นี้ผมอยากได้ยานเอเลี่ยนอะเห็นเขาใช้กันเยอะจังแล้วผมลองเอาไปเล่นดูมันก็โหดดีโอ้ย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 จะตายนะโอ้โดนละนี่นี่นี่ยิงไปเลยเก็บเนี่ยมันยากมากเลยตรงเนี้ยมันมียานแล้วมีใหญ่มาผมไม่ชอบเลยดูเกมนี้ไม่ต้องเติมก็รวยได้ครับเกมก็ใจดีตัวละกูแจกเพชรฟรีอ่ะแจกทุกวันน่ะผมได้จากเขาก็เป็นร้อยละยากมากเลยนานอะมันยากกว่าใช้มือจิ้มมือจิ้มอะแล้วก็อย่างนั้นอะผมทำมาแล้วปวดมือมากเลยเล่นอย่างนี้ในคอมง่ายแค่ใช้เมาส์จับลากค้างไว้โอ้โหน่ะยากสร้างยานใหม่อะผมไม่ชอบเลยโอ้โหไปได้ไหมเนี่ยอืมอืมนี่เห็นไหมผมไอ HP ที่ผมใช้อยู่มันเด้งเลือดด้วยนะครับเห็นก็ใช้กันเยอะผมลองได้มาผมก็เลยลองใช้บ้างสรุปนี่มันเด้งเลือดดีรู้ด้วยก่อนเติมพลังชั่วชั่วให้จบตาหนึ่งเลยว่ายากจริงๆเลยตายเหรอตายเหรอมันยากสุดเหลือเกินแตกจัวแตกละมีแล้วไหนจะมอดงานผมมันก็ไม่ได้โหดเลยยอมหน่อยเถอะผมจะเอาที่ไปล่าสมบัติเอเลี่ยนคือถ้าเราจะไปล่าในบอสโหมดแบบเป็นพวกเอเลี่ยน
แต่เป็นพวกด่าน2เนี้ยมันต้องผ่านด่านที่48นะครับเดี๋ยวผมก็เหลืออีกด่านหนึ่งเนี่ยเซ็งหายเลยด่านนี้ด่านไม่ผ่านด่านนี้ผ่านผมก็ได้วีล่าละเซเซเลยเป็นสไปร์หน่อยครับมายังบอสมายังโอ้โหยังไม่มาอีกรออะไรวะอันนี้บอสรออะไรเนี่ยมาดีหมอยิงบอสนะโอ้โหต้องโดนละไม่โดนก็หัวละเฮ้ยชูวับเฮ้ยไม่โดนเลยชูวับอ๋อเป็นไงล่ะเป็นตัวสับป่านี้โดนไปแล้วโอ้นมบุสกามายังมาดิมาบอสโอ้ผมว่าไอ้พวกนี้มันโหดกับบอสหรือมั้งอีกก็เดินบวกมากเลยนายบวกกูเปล่าช่วยอัปเกรดตีกระจายอีพังเลยกับมือเอ้ยมาแล้วเว้ยดูมาไหมเราที่หายเป็นบอสเถอะบอสเถอะไอ้โทรมาว่ะตอนนี้เรายังไม่ว่างตายใครนะครับปล่อยไปก่อนโอ้โหต้องใช้ละต้องใช้จริงๆละไม่งั้นไม่ผ่านหรอกนะผมมาเล่นบ่อยละไม่ผ่านไม่เงี้ยดีสุดละเก็บยีกไว้ละหรือว่าผู้ช้าเราใช้กับบอสเราก็ใช้เบเกอร์บอมแล้วด้วยบอสมาแล้วกว่าจะมานะบอสกว่าจะมานะมาแล้วเวอร์70เดย์เบรกทัดเดอร์โอ้โหเฮ้ยอันนี้ง่ายอยู่แต่มันเป็นตัวของเกาะแม่งโคตรถึกเลยอันนี้ง่ายอยู่โอ้โหกูโดนละโอ้โหโอ้ให้ตายเหอะโอ้โหให้ตายเหอะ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 มันยากเหลือเกินเพชรกระผมก็หมดแล้วด้วยผมใช้ไปก็บอกไม่ได้ละต้องรอนั่นอย่างเดียวอ่ะเอ้ยนี่รอนี้เอ้ยเอ้ายังไม่ตามอีกเหรอโอ้โหจบเลย
นี่แหละผมเกลียดตรงนี้มากที่สุดละต้องรีบผมปิดเกาะดีวิสัยแม่งให้พังหมดเลยอ๋อผมผ่านได้แต่เพชรเยอะแล้วเพราะถ้ามีเบเกอร์บูมอีกอันนึงนี่ดีมากเลยโอ้มันไม่พอโอ้เสร็จเลยดีรูปทางกูคนเดียวอีกเป็นไงล่ะเป็นยังไงล่ะในขอบมันเนี่ยยังมีในโทรศัพท์ตายไปแล้วมองเล่นกันได้พยายามอยู่พยายามอยู่เรากาจังหวะให้ยิงกลางเกาะอะไรนะครับ26 นาทีเป็นเพราะตานี้แน่เลยตานี้เล่นนานนะจะแตกแล้วออฟจะแตกแล้วเอาเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไงล่ะยิงมิสไซล์ด้วยก่อนยิงมิสไซล์แม่งเจ็บบอลจะแตกเฮ้ยเราต้องชนะได้โทรศัพท์วันนี้โทรศัพท์ผมไม่อยู่แม่ผมเอาไปผมเลยต้องมาเล่นในคอมคือผมโหลดไว้ตั้งนานแล้วไงแต่ผมไม่มีค่อยได้เล่นเลยมาทำคลิปเลยเย้เย้เย้ได้แล้วโว้ยได้แล้วชนะแล้ววิกเทอรี่ล็อกซ่าวิกเทอรี่เย้บูได้แล้วงานอะไรอย่างนี้เฮ้ยถึงได้ดาวเดียวแต่เราก็ได้ไม่มาล็อกเลยดีกว่าโอ้โหเยอะสุดเลยนี่ยังไม่ดันนี้ได้แล้วนี่ นี่เรื่องนี้ได้แล้วผมจะอยากได้ใหญ่อาหารเด้อไปละจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ